บนโซเชียลแชร์เตือนผู้ใช้รถยนต์ว่าการใช้ Engine Brake ลงทางชันจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันกว่าปกติชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับการใช้ Engine Brake ลงทางชันเปลืองน้ำมันจริงไหมครับอันนี้ไม่จริงนะครับเพราะว่าปริมาณน้ำมันที่กินเพิ่มเนี่ยเทียบกับรอบเครื่องยนต์เดินเบาและแตกต่างกันน้อยมากเหตุผลนั่นก็เพราะว่าเวลาที่เราใช้ Engine Brake เราไม่ได้กดคันเร่งในเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์จะจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเยอะมากขึ้นก็เวลาที่มีอากาศเข้ามาเยอะๆเวลาที่เราใช้ Engine Brake เราไม่ได้กดคันเร่งเพราะฉะนั้นลิ้นเร่งปิดอยู่ภายในเครื่องยนต์เกิดสูญญากาศเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนกับเราเอานิ้วอุดสลิงยาครับเราจะเคลื่อนที่ตัวลูกสูบลงได้ยากแรงความฝืดจากการเคลื่อนที่นั้นก็จะส่งต่อมาที่ล้อรถทำให้ตัวรถเนี่ยชะลอความเร็วลงถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล่ะครับเครื่องยนต์ดีเซลอาจจะไม่มีลิ้นเร่งครับอากาศสามารถเข้ามาได้ในเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกใหญ่ๆก็เลยมีการอุดในฝั่งของไอเสียเวลาที่เรายกคันเร่งนั่นเรียกเบรกเอนจินแต่ถ้าเกิดเป็นเอนจินเบรกของดีเซลก็จะเกิดจากความฝืดในการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนแล้วเสียงรอบเครื่องสูงๆนั้นมาจากไหนครับมาจากการที่ล้อรถเนี่ยหมุนเคลื่อนที่ด้วยแรงที่จะดึงตัวรถลงทางชันแล้วเราใส่ตำแหน่งเกียร์ไว้ล้อรถแล้วก็อัตราโทษเกียร์ก็เลยย้อนกลับไปหมุนเครื่องยนต์ให้หมุนเพราะฉะนั้นรอบเครื่องยนต์ก็จะสูงขึ้นในทุกรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นนั้นก็จะมีความฝืดหรือว่าเบนซินก็จะมีสูญญากาศมาช่วยดึงชะลอความเร็วรถลดลงครับการใช้ Engine Brake ลงทางชันมีข้อควรระวังไหมครับการเบรกรถชะลอความเร็วรถควรใช้ผ้าเบรกเป็นหลักเหตุผลว่าผ้าเบรกมีราคาถูกครับผ้าเบรกมีราคาตั้งแต่1,000 กว่าบาทไปจนถึง 3-4 พันแต่ว่าเครื่องยนต์มีราคาหลักแสนการที่ใช้เครื่องยนต์ในการเบรกเป็นหลักจะทำให้เกิดการสึกหรอภายในเครื่องยนต์ชุดคลัตช์ชุดทอร์คคอนเวอร์เตอร์หรือว่าเกียร์อัตโนมัติต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะลงทางชันใช้เบรกชะลอความเร็วจนลดลงในแบบที่ปลอดภัยถ้าเกิดมองว่าทางชันนั้นเป็นระยะทางยาวต้องใช้เบรกเกินกว่า 10-15 วินาทีไปแล้วเนี่ยถึงค่อยสลับมาใช้ Engine Brake ช่วยส่วนผู้ใช้รถเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกก็มีข้อควรระวังในการใช้ Engine Brake ดังนี้ครับเกียร์อัตโนมัติถ้าเราลดตำแหน่งเกียร์ต่ำเกินรอบเครื่องจะสูงเกินในเกียร์ยุคใหม่เนี่ยจะไม่ยอมเข้าให้แต่เกียร์กระปุกเนี่ยผู้ขับเป็นผู้เลือกที่จะเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์เองเพราะฉะนั้นในบางครั้งเราอาจจะประมาณความเร็วของตัวรถผิดพลาดใส่เกียร์ในตำแหน่งที่เกียร์ต่ำเกินไปรอบเครื่องยนต์เบนซินอยู่ประมาณสัก 5,500 ถึง 6,000 ดีเซลอยู่ประมาณสัก 4,000 นิดๆฉะนั้นถ้าเกิดคุณขับรถเกียร์ธรรมดาสิ่งสำคัญก็คือก่อนจะเชนเกียร์ลดตำแหน่งลงเพื่อใช้ Engine Brake จะต้องชะลอความเร็วลดลงอย่างเหมาะสมก่อนสังเกตง่ายๆครับเวลาที่เราใส่เกียร์1ออกตัวไปวิ่งได้ด้วยความเร็วเท่าไหร่เกียร์2ใส่แล้ววิ่งได้ด้วยความเร็วเท่าไหร่เกียร์3วิ่งได้สูงสุดความเร็วเท่าไหร่ก็ลดตำแหน่งให้ต่ำกว่านั้นแล้วก็ถึงเลื่อนใส่ตำแหน่งเกียร์นั้นแต่สรุปแล้วที่เขาแชร์ว่าการใช้ Engine Brake ลงทางชันเปลืองน้ำมันกว่านี่เป็นยังไงครับอันนี้ไม่จริงนะครับไม่ควรแชร์ต่อครับใช้อุปกรณ์ต่างๆอย่างเหมาะสมจะช่วยให้รถไม่สึกหรอก่อนระยะเวลาอันควรนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ชัวร์ก่อนแชร์แต่ข้อมูลที่ถูกและดีสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์